เอาตัวรถขึ้นเลยวางบนห้างเนี่ยว่างไปว่างว่างจะเอาว่างมา
โมงไข่ตัวไหนไข่รถเยอะน้ำทำเข้าเลยตะกี้ไปได้ห้องไอ้วัดนอนพี่โอ้น้ำซ้ำเก่าปวดหัวฮะดูไล่เรื่องทำไมไปได้ห้องไอ้วัดซ้ำเราที่แกรำมาฮะที่แกรำว้าวโอ้ยพังแล้วดีแต่เคยไปเนาะไปนี่ไปน้องกลางน้ำแห้งปัตตาเดียวคนนี้เนาะโอ้ยโอ้ยนี่ขึ้นไปไหมเอาอยู่ท่านั่งแล้วก็ติดขึ้นไปอยู่มันนี่จอดท่านก็ได้อันนี้อันนี้ก็มันเป็นเทศแล้วเทศนี้ของเราเองเก็บปลาเลยทำปล่อยมืดละไอ้เท่เหมือนดูจะไอ้เท่เหมือนดูเอ้ยอดหมดด้วยเนี่ยดูผมมัดมันช่วงนู้นมันคือขาดกัดนะอ๋อควางไหมนะควางไหมนะดูเกินโอ้เฮ่ตัวของมาบ้านแล้ววะตัวนี้โอ้ยมาครึ่งนำสมุนบ้านมันเด้อเดี๋ยวที่ไปแม่อะไรขึ้นบกมาเลยจะบดตื่นนี่ไอ้เจ้านี่บดตื่นนี่เมื่อบรรยากาศธรรมชาติเด้อเลาะแคมป์คลองไอ้ส่วนไอ้เนื้อคนอีกมันน่ะเนื้อมันอันนี้แล้วมันอ่ะน้ำตื่น